โลกไม่มาบ้านเราไม่มาเติมน้ำในบ้านเรานะครับวันนี้ผมเรียนได้เลยว่าน้ำในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นั้นก็ยังได้ประมาณ 4,000 ล้านนะเราต้องการที่นี่ 2,400 ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่งได้ 4,000 ล้านเองนะครับขอบคุณครับท่านผอ.สุรชัยจันทราพรเนาะผู้อำนวยการการศึกษาน้องในจังหวัดตรังขอบคุณครับคอยตามรับชมนะนี่คือเรื่องราวแล้ววันนี้น่ายินดีว่าเขื่อนป่าสักจุลจิตน้ำในทางพิษณุโลกในลุ่มน้ำป่าสักในเพชรบูรณ์ลงมาที่แม่น้ำลงมาในเขื่อนป่าสักจุลจิตที่พัฒนานิคมลพบุรีและสระบุรีที่วังม่วงสระบุรีวันนี้เข้ามา30 กว่าล้านเดี๋ยวจะรายงานอีกทีนะครับตรงนั้นนี่คือเรื่องราวที่จะไต่ต้นกันวันนี้ในวันนี้ก็รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าจะเริ่มเตรียมขุดใน12 ปีนี้ก็จะขุดในแก้มปลิงบ้างอะไรบ้างที่ปักน้ำอะไรต่างๆนานานะเพื่อทำน้ำไว้แม้น้ำมันลงทะเลหมดเลย วันนี้พวกที่อยู่ใต้เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ลงมาเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทผมไม่รู้จะว่ายไม่ได้ต้องปล่อยทิ้งทะเลเพราะไปทะเลหมดแล้วมันก็ต้องมีแก้มปลิงในจังหวัดต่างๆจะเป็นสุโขทัยหรือจังหวัดนครสวรรค์หรือที่ไหนก็แล้วแต่ตรงไหนที่ทำได้เขาบอกเขาจะเช่าที่นะเขาอาจจะเช่าที่เป็น20 ปี30 ปีเช่าที่ไปเลยแล้วก็ไว้เก็บน้ำอย่างเดียวนะใครมีที่อยู่ในลุ่มทำอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวให้รัฐเจ้าไปก็แล้วกันว่าเป็นที่เก็บน้ำนะครับเดี๋ยวผมทักทายไปเรื่อยๆนะครับหลายท่านเข้ามาผมไม่ได้ทักทายหลายท่านนรินทร์เกี่ยวกับการ